สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะโอ้โหขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเซตไทยลิวนะเอ็มอยู่ที่เดิมนะครับ908นะครับทีมงานชุด6 ล้อนะครับภาพของเดือนส่งไปยังลึกครับผมชมกันต่อฮะงานเดินที่แล้วนะที่180ลงไปนะที่เดิมไล่ดินเปียกไปเรื่อยๆฮะแล้วดินแห้งปูเสริมด้านหลังเข้ามาหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับทำยากหน่อยต้องหาช่วงโอกาสเอาไว้ช่วงไหนแดดดีก็ลุยกันได้ครับจังหวะดินชุดนี้ก็เป็นดินทรายหินทรายก็โอ้โหโอเคครับทำได้เลยแดดออกก็ลุยได้เลยครับเป็นดินเหนียวดินด้วนเลยนะครับหลายแดดฮะพึ่งหลายแดดหน่อยไว้ตักมาทำใช้งานได้นะแคบนะเข้าออกแค่ทางเดียวนะส่วนทางกันไม่ได้ด้วยต้องประสานกันให้ดีฮะวิดีโอก็คอลในเฟซในไลน์ต้องคุยตลอดนะใครเข้าใครออกต้องคอยจัดการนะช่วงนี้คลิปเราก็จะเป็นคลิปหน้างาน108ยาวๆเลยนะ3-4 EP ติดเลยราคาเป็นเซียเบียนะเซียเบียเจ้าเก่าแต่คลิปที่แล้วนี่วุ่นเลยฮะคนขับสลับกันนะหลายคนเลยอ้าวกระชอกห้ามถอยเลยครับผมเลยเป็นเรื่องฮะเรื่องใหญ่เลยแหละโอ้แดดยังสวยวันนี้ไปอีกแล้วทิมอีกแล้วทิมไปอีกแล้วเดี๋ยวรอดยังรอดอยู่ดูว่าเลน
ล่เลนก่อนครับข้ามมาฝั่งนี้บ้างไล่แล้วเราค่อยลงดินฮะมาแล้วครับผมฝนก็จะตามมาแล้วเริ่มปล่อยลงมาแล้วฝนกระหน่ำแล้วฮะฝนกระหน่ำแล้วนี่ดีที่ว่าติดว่าเป็นดินทรายนะฮะยังพอทำงานได้อยู่นะแต่ก็ตัดนะครับตอนนี้ตัดรถแล้วนะตัดรถแล้วให้เป็นรถตกคานที่ออกมาจากบ่อนะบ่อฝนยังไม่ตกนะลื่นนี่มันเลอะถนนครับเอาแล้วล้อหน้าลงไปแล้วเริ่มฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีได้แต่ห้ามจมครับผมเดินหน้าไม่ไปแล้วครับผมเดินหน้าไม่ไปแล้วเอาไปแล้วต้องส่งแขกมาดูหน้านะครับผม108ต้องดันท้ายหน่อยยกดัมนี่คือเราทำให้น้ำหนักเขามาถ่วงที่ล้อหลังนะฮะจะได้มีแรงกดแต่นี้ก็ไม่ไหวแล้วครับปีไปแล้วเยอะแล้วฝนตกหนักนะครับเม็ดใหญ่ไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้วฮะไม่ไปแล้วออกแล้วอันนี้เป็นดอกสร้อยนะฮะ
ฝั่งนู้นแล้วครับไปฝั่งที่คูโบต้าได้ไล่เลนไว้นะยากเลยครับวันนี้ทำงานกันยากเลยครับเห็นเม็ดฝนไหมฮะโปรยปลายกันเลยทีเดียวไม่ต้องลึกครับผมโอ้ยกระนำมาแล้วผมกระนำมาแล้วโอ้โหได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับดูทรงแล้วไม่จบกับเราง่ายๆแน่ฝนนะวันนี้ดูฝั่งโน้นผมสว่างโล่ฮะด้านหลังนี่สนิทครับผมอย่าเข้าลึกอย่าเข้าลึกดิ่งจะเป็นมืดสนิทเลยวะมืดตึ๊บไม่ใช่หน้าดินนะครับว่าหน้าไปขุดใกล้ๆใต้รากไม้แน่เลยใต้ไผ่กอไผ่ซัดกันเต็มร้อยฮะเริ่มหนักมากเลยโอ้โหฝนนี่หนักหน่วงเลยฮะก็คงไม่ได้ไปไกลกว่านี้แล้วครับผมเดี๋ยวก็คงตัดรถแค่นี้ก่อนวันนี้ฮะเราจะแวบไปดูหน้างาน10 ล้อเราบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สภาพคงไม่น่าแตกต่างอะไรกับตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ
วันนี้ผมไม่จบงานนะครับเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าคลิปต่อไปฮะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเข้ามาถ่ายให้